คนด้วยนะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสแล้วค่อยมาลงคลิปเล่นให้ดูนะครับก็ดูประวัติของเลยก็จะประมาณนี้นะครับซีจีก็จะประมาณนี้ผมจะให้ดูก่อนนะครับแล้วผมค่อยมาเล่นให้ดูนะครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากทำคลิปเท่าไหร่ก็เลยมาทำรีวิวรหัสรีวิวช่องนะครับประมาณนี้เลยครับสายฟรีครับเล่นไม่นานถ้าดูคลิปแล้วไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็เป็นมือใหม่นะก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับตัดคลิปก็ตัดไม่ตัดไม่เป็นเลยครับก็จะประมาณนี้นะโอ้ยตัวจับค้างมากแล้วเนี่ยตัวจับค้างครับเวลาทำคลิปผมก็เลยไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่นะถ้าทางก็มีแค่นี้ละไม่แก้ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็แอดผมมาได้เลยนะครับผมรับแอดกำลังหาเพื่อนเล่นเลยนะแต่แอดจากใจนะครับไม่ใช่แอดเพื่อจะให้แบกเล่นนะต้องแอดจากใจนะครับหาถึงก็จะประมาณนี้นะผมเล่นให้ดูสักตาดีไหมเล่นให้ดูสักตาครับเล่นนะ1-1ครับมาป่าเดียวดายอย่าด่าผมเลยนะถ้าไม่ชอบนะไม่รู้จะเจอตึงหรือเจอกาดนะดูอะไรเดี๋ยวอุ้ยนี่ช้าเกินโทรศัพท์ค้างมาครับเนี่ยครับโทรศัพท์ค้างมากเลยเวลาผมค้างเวลาผมถ่ายคลิปเล่นมันก็จะไม่ถนัดหน่อยนะครับมันก็จะนะเว้ยตัวจับค้างเว้ยตัวจับค้างโคตรค้างเกินเล่นอย่างเลยครับทุกคนปืนเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เลือกนะไม่ตัวจับค้างจัดเลยทุกคนถ้าผมเอาไปเล่นแล้วเล่นไปถ่ายคลิปเล่นผมจะตกนี้มันลงเราก็ต้องลงไปเลยนะเราก็เริ่มไม่ค้างนิดนึงแล้วนะแต่แค่นิดเดียวนะไม่ใช่มากมายเวลาที่ผมอัดคลิปนะเป็นเวลา8:51
ครับคิดไม่ค่อยดีนะเนี่ยโทรศัพท์ค้างมากเลยแต่ถ้าผมเล่นเกมแล้วโทรศัพท์มันค้างโคตรเลยนะผมก็จะเลิกทำคลิปนะครับแล้วก็จะมาทำเป็นเล่น ROV แทนนะครับฟรีไฟก็จะเลิกนะครับเลิกไม่ใช่เลิกเล่นนะครับเลิกทำคลิปเพราะเล่นฟรีไฟอ่ะมันเหล็กเกินไปนะครับมันไม่ไหวแล้วก็ต้องไปเล่นเกมอื่นแทนได้แค่สองเกมนะเดี๋ยวเกมต่อไปก็โดนเขาตัดล่วงไม่ถึงผมอ่ะอยู่ไหนนะหาตัวไม่เจอครับไหวชิวครับทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ขอมาได้นะครับแต่เกมที่ผมไม่มีผมอาจจะไม่ได้ทำนะครับอย่างเช่นไหมครับฟรีไฟแม็กอะไรพวกนี้นะครับพับจีผมก็มีนะขอออฟดิตี้ไม่มีโทรศัพท์ค้างทุกคนบางทีทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะว่าโทรศัพท์ค้างผมไม่ได้ร้องเลยแต่มันค้างจริงทุกคน